สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOS Sustainability 101 นะคะวันนี้เรื่องที่จะนำมาชวนคุยนะคะจะเป็นเรื่องของ Aging Society นะคะหรือว่าสังคมผู้สูงอายุนั่นเองนะคะโดยที่เคสที่จะนำมาเสนอวันนี้เนี่ยก็จะเป็นของประเทศจีนนะที่บางคนอาจจะได้ยินข่าวเหมือนกันนะคะว่าประเทศจีนเนี่ยกำลังจะมีปัญหาในเรื่องของการไม่มีคนทำงานในอนาคตเพราะว่าไม่ค่อยมีเด็กเกิดมานะคะโดยบทความนำมาจากนะคะ The Guardian Weekly นะคะเจ้าเดิมนะคะโดยเป็นฉบับนะคะวันที่ 27 มกราคมนะคะ 2023 นั่นเองนะคะโดยชื่อบทความเนี่ยเขาก็พูดว่าเป็นyoung people นะคะคือพูดถึงอันนี้นะคะหน้านี้คือจีนมากเลยเพิ่งผ่านตรุษจีนไปเนาะก็คือพูดถึงว่าคน young people นะคะ while not to have children นะคะก็คือบอกว่าฉันจะไม่มีลูกอีกแล้วแล้วก็บอกว่าตัวเองว่าพวกเราเนี่ยคือ the last generation คือเป็นคนรุ่นสุดท้ายแล้วฟังแล้วดูแบบหดหู่มากเลยนะคะคือเขาก็พูดบอกว่าอัตราการเกิดเนี่ยมีน้อยมากเรียกว่าลดลงเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ปี1990เลยนะคะแต่ยุคนั้นเลยนะคะโดยก็มีการพูดถึงนะคะเขาก็มีการไปสัมภาษณ์นะคะคนผู้หญิงที่อยู่ในเมืองนะคะของจีนนะคะเมืองใหญ่ของจีนนะคะเขาจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงเหล่านี้ก็จะบอกว่าการมันใช้เงินเยอะมากเลยอะในการที่จะให้ชีวิตที่ดีแล้วกันเขาใช้คำว่า decent life นะคะคือว่าการให้ชีวิตที่ดีไม่แค่มีชีวิตเฉยๆเนาะที่แบบว่าไม่ได้สนใจว่าเด็กโตมันสภาพแวดล้อมแบบไหนอันนี้เขาเน้นว่าถ้าเกิดจะให้มีชีวิตที่ดีเนี่ยก็ต้องใช้เงินเยอะมากแล้วเขาก็บอกต่อนะคะว่าคือเขาบอกว่าถ้าเกิดส่งไปโรงเรียนปกติเนี่ยมันก็จะดูเหมือนเป็นส่งไปเรียนpropaganda เหมือนส่งไปเด็กไปล้างสมองในโรงเรียนของรัฐจีนเป็นต้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดจะให้ลูกๆเนี่ยมีชีวิตที่ดีเนี่ยก็ต้องส่งไปในโรงเรียนนานาชาติซึ่งก็จะแพงกว่าเยอะนะคะดังนั้นเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเงินจ่ายแน่นอนหรือว่าจะส่งไปเรียนเมืองนอกก็แพงไปอีกฉะนั้นก็ไม่มีไปเลยจบแก้ปัญหาได้ตรงจุดที่สุดแล้วนะคะทีนี้ต่อมาเนี่ยเขาก็บอกต่อนะคะว่าตอนนี้น่าสนใจมากเลยว่าทางรัฐบาลของจีนเนี่ยก็มีการประกาศนะคะว่าตอนนี้ทางประเทศของตัวเองเนี่ยได้เข้าสู่ยุคของการมีอัตราการเติบโตหรือของประชากรเนี่ยติดลบแล้วคือไม่ได้เป็นเชิงบวกแล้วดังนั้นนะคะเขาก็เลยบอกต่อมานะคะว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นผลพวงมาจากเรียกว่ายุคที่ของการขาดแคลนอาหารยุคที่อาหารไม่มีให้กับประชาชนรับประทานเนี่ยในช่วงปี1958ถึง1961เนี่ยตรงเนี้ยเขาก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยไอ้เรื่องของตัวเลขที่ drop เนี่ยครั้งก่อนหน้านี้มันเป็นมาจากปัญหาเรื่องภาวะอดอยากนะภาวะขาดแคลนอาหารแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนั้นแหละมันเป็นปัญหาเรื่องอื่นนะคะโดยที่แน่นอนที่เราคุ้นเคยกันคือนโยบายมีลูกคนเดียวเนาะที่ก็ส่งผลให้หลายๆครอบครัวเนี่ยก็มีการเหมือนฆาตกรรมลูกสาวของตัวเองเพราะว่าอยากจะมีลูกชายไว้สืบสกุลเนาะพอมีลูกได้คนเดียวเนี่ยลูกสาวก็ไม่เป็นที่ต้องการก็จะมีข่าวอันนั้นเป็นระยะนะคะซึ่งไอ้นโยบายอันนี้เนี่ยมันก็ใช้เรียกว่านานมากเลยเป็นหลายสิบปีค่ะจนมายกเลิกในปี2015นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าการมายกเลิกนโยบายลูกคนเดียว2015เนี่ยเป็นการกระทำที่สายเกินไปแล้วนะคุณไม่สามารถเพิ่มอัตราการเกิดได้แล้วหลังจากที่ตอนนั้นนะคะแล้วเขาก็มีการโชว์ให้เห็น fertility rate ใช่ไหม fertility rate นะคะของทางจีนเนี่ยเขาก็บอกว่าผู้หญิง1คนเนี่ยจะมีเด็กเกิดกี่คนนะคะโดยเฉลี่ยเขาก็บอกว่ามันตัวเลขนี้มันเป็น 1.3 ในปี2020นะคะก็คือเป็นยุคของเริ่มโควิดเนาะแล้วก็ตกลงมาเหลือ 1.15 นะคะจาก 1.3 เหลือ 1.15 นะคะในปี2021คือว่าตัวเลขเนี่ยมีแนวโน้มลดลงนะคะตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าผลพวงของการมีสังคมผู้สูงวัยหรือสูงอายุเนี่ยสังคมคนชราเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดการขาดแคลนเนาะคนในอายุวัยทำงานนั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วของประเทศไทยเราเนี่ยเราก็เข้าสู่ aging society แล้วเหมือนกันนะคะทั้งที่เราไม่ได้มีนโยบายการคุมกำเนิดน้องๆเนาะการคุมกำเนิดการมีลูกเนาะก็รัฐบาลจีนเนี่ยก็ตระหนักตรงนี้ก็เลยมีการเปลี่ยนนโยบายเนาะที่บอกว่าหยุดไว้2015เนี่ยหยุดไอ้ลูก1คนแล้วแต่เพิ่มเป็นมีลูก2คนได้ในปี2015แต่ก็ยังไม่เกิดผลนะก็เปลี่ยนให้มีลูก3คนได้3คนในปี2021นะคะซึ่งก็ดูเหมือนว่าดูผลต่อไปว่าจะได้ผลไหมนะคะโดยที่เขาว่านอกจากที่ทางรัฐบาลจะประกาศนโยบายให้มีลูกได้มากแล้วเนี่ย
มันยังมีต่อเขาบอกว่านอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีการพูดถึงว่ามันไม่ใช่แค่รัฐบาลประกาศนะว่าให้คุณมีลูกได้3 คนแต่ว่ามันก็มีการพูดถึงนะคะว่ามีการให้แรงจูงใจด้วยเช่นการลดภาษีนะคะหรือว่าการให้เงินอุดหนุนนะคะดูแลลูกอ่อนดูแลเด็กอ่อนนะคะให้มีช่วงระยะเวลาการลาคลอดหรือลาดูแลบุตรเนี่ยนานขึ้นจากเดิมนะคะแล้วก็พยายามจะคือไม่สำคัญแท้งซึ่งตรงนี้เข้าใจว่ามันอาจจะขัดกับกระแสโลกที่ตอนนี้หลายๆที่ก็จะเน้นเรื่องของการทำแท้งเสรีเนาะในทางตะวันตกแล้วก็ในไทยก็มีการพูดถึงนะอันนี้ก็คือเป็นความพยายามของรัฐบาลจีนนะในการพยายามจะเพิ่มอัตราการเกิดนะคะหรือให้เกิดเป็นยุคของเบบี้บูมนะคะแต่จากบทความนี้ก็จะบอกว่ามันก็ไม่ค่อยสำเร็จนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันไอเรื่องของสวัสดิการหรือสังคมเนี่ยต่างๆเนี่ยหรือแม้แต่เรื่องของเงินบำนาญเนี่ยมันควรจะช่วยให้คนรู้สึกปลอดภัยมั่นคงมากขึ้นในการมีครอบครัวเนาะแต่กลายว่าดูเหมือนว่ามันแก้ปัญหาไม่ค่อยถูกจุดเนาะทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าทางทางคนจีนที่ไปสัมภาษณ์หรือมาพูดคุยในบทความนี้เขาพูดอะไรบ้างเขาก็บอกว่าเนี่ยโดยเฉพาะสิ่งสำคัญคือคิดว่าบทความนี้เขาจะเน้นถึงความเรียกว่าหดหู่ความซึมเศร้าที่เกิดเนื่องมาจากเรื่องของโควิด -19 นั่นเองนะคะเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าทางจีนเนี่ยก็มีนโยบายที่แบบเข้มงวดมากในการบังคับประชาชนของตัวเองนะคะในการล็อกดาวน์อย่างเต็มสตรีมเป็นซีโร่โควิดอย่างเงี้ยค่ะซึ่งที่อื่นก็ไม่ทำกันก่อให้เกิดเรียกว่าปรัชญาแบบใหม่ที่เรียกว่า lying flat ก็คือเหมือนนอนเฉยๆคือเหมือนกับว่าก็นอนนิ่งๆซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันหมายถึงการที่คนวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยเขาพูดถึงว่าเขาจะไม่ทำไม่พยายามจะทำงานที่กดดันอีกแล้วนะคะมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าไม่คุ้มค่าชีวิตมันก็มีแค่นี้นะคะแล้วก็ไม่ได้มีความอยากที่จะทำอะไรหรือเติบโตหรือเรียกว่ามีการหน้าที่การงานที่ดีในประเทศของตัวเองคือเขาบอกว่าถ้าเกิดอยู่ในประเทศเนี่ยก็จะเป็นรู้สึกแบบนั้นหรือไม่ก็ต้องย้ายออกไปนอกประเทศเลยอันนี้ก็คือเหมือนเป็น2 ทางเลือกนะคะแล้วเขาก็มีการทำการสำรวจนะทำเซอร์เวยออนไลน์เซอร์เวยเนี่ยกับคน 20,000 คนนะคะโดยส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงในเมืองใหญ่นะคะที่อายุประมาณ 18-25 ปีเนี่ยเขาก็บอกว่าทั้งหมดนี้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็บอกว่า2 ใน 3เลยนะคะเยอะอยู่ก็2 ใน 3เนี่ยของ 20,000 คนเนี่ยก็บอกเลยว่าเขาไม่ได้อยากมีลูกคือไม่ได้อยากให้เลี้ยงลูกหรือมีชีวิตที่ต้องดูแลครอบครัวนะคะโดยเขาบอกปีที่แล้วเนี่ยก็มีวิดีโอชุดหนึ่งที่กลายเป็นไวรัลในประเทศจีนนะคะก็เป็นวิดีโอที่โชว์ว่ามีชายหนุ่มคนนึงนะคะปฏิเสธค่ะทางการที่จะถูกพาเข้าไปอยู่ในสถานที่กักกันโรคเนาะไม่ใช่ค่ายกักกันสถานที่กักกันคือควอรันทีนะคะควบคุมโรคเนี่ยค่ายควบคุมโรคเนี่ยเป็นแคมป์อย่างเงี้ยคือโดยที่พอเขาต่อต้านเนี่ยทางตำรวจก็บอกเฮ้ยถ้าคุณต่อต้านอย่างเงี้ยมันจะถูกลงโทษนะและการลงโทษเนี่ยมันไม่ได้จุดแค่ตัวคุณนะมันจะลงโทษไปถึง3 generation คือตัวคุณเองรุ่นลูกแล้วก็รุ่นหลานด้วยคือเหมือนคล้ายๆเหมือนประหาร7 ชั่วโคตรอะแต่นี้มันแค่3เนาะก็คือแล้วเด็กที่เกิดทีหลังจากเนี้ยจะโดนลงโทษไปด้วยนะคือคุณค่อยคิดถึงอนาคตนิดนึงเขาก็ตอบกลับมาแบบเฉยๆว่าอ๋อไม่ต้องห่วงหรอกคือผมอะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วขอบคุณนะคือผมไม่กลัวเอาโทษนี้มาขู่ก็ไม่มีผลเพราะฉันก็จะไม่ได้คิดจะมีลูกหรือจะมีหลานออกมาอยู่แล้วนะคะซึ่งไอประโยคนี้บอก we are the last generation เนี่ยกลายเป็นแฮชแท็กที่เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะโดยที่เป็นแฮชแท็กที่บอกว่า the last generation นะคะที่ก่อให้เกิดเรียกว่าคนมาแสดงความเห็นถึงเป็นหลักหลายล้านเลยนะคะก่อนที่จะถูกเซ็นเซอร์ตามสไตล์พี่จีนนะคะก็คือมีคนเรียกว่ามีเห็นด้วยกับเรื่องของการที่ฉันนี่แหละจะเป็นคนกลุ่มสุดท้ายที่จะเกิดอยู่ในประเทศนี้แล้วก็ยังมีเฟสต่อมาที่มีคนเขียนในคอมเมนต์ก่อนที่ถูกเซ็นเซอร์ว่าถ้าคุณจะอยู่คือในประเทศจีนเนี่ยนะถ้าคุณบอกว่าคุณรักลูกของคุณเนี่ยคุณอยากให้เขาเกิดมาจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดคือบอกว่านั่นเป็นวิธีการที่แสดงความรักที่ดีที่สุดแล้วก็คือว่าอยากให้เขาเกิดมาเลยเกิดมาจะซัฟเฟอร์เหมือนพวกเราเลยทำนองนี้นะคะซึ่งตรงนี้มันเป็นแบบมันเป็นการโชว์ให้เห็นถึงความสิ้นหวังจริงๆแล้วก็ความที่แบบก็ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะเพราะว่านี้เขาก็จะค่อนข้างพูดมาโยงว่าเป็นเรื่องของการที่ทั้งถูกแบบกักกันทั้งถูกควบคุมอย่างหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ยังมีการพูดถึงนะคะว่าคุณครูสอนภาษาอังกฤษคนหนึ่งเนี่ยอายุ34ก็บอกว่าบางโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ยอมรับการรักษาเด็กที่ติดเชื้อหรือว่าติดที่ติดเชื้อโควิดเขาจะไม่รับการรักษาเลยซึ่งก็ทำให้เนี่ย
การที่เกิดโรคระบาดอย่างเงี้ยมันมันก่อให้เกิดแบบการตัดกำลังใจของคนที่จะมีลูกเขารู้สึกว่าแบบถ้ามันจะไม่แน่นอนขนาดนี้ถ้ามีลูกฉันป่วยเนี่ยก็ส่งไปโรงพยาบาลไม่ได้อีกอย่างเงี้ยฉันจะมีไปทำไมเนาะแล้วก็ทางแบบผู้เชี่ยวชาญต่างๆและสังคมวิทยาเนี่ยก็มีการมาพูดนะว่าจริงๆแล้วการอัตราการลดลงของประชากรของจีนเนี่ยมันก็มีมาระยะหนึ่งแล้วไม่ได้เพิ่งเกิดเนาะเพียงแต่ว่าดูเหมือนรัฐบาลเนี่ยเพิ่งจะออกมา take action แล้วก็โดนโควิดเนี่ยมันกลายเป็นตัวเหมือนปัจจัยเสริมที่ทำให้เรื่องนี้มันเลวร้ายหนักขึ้นนะคะโดยเขาก็บอกว่าการที่ของจีนเนี่ยอาจจะหนักหนากว่าประเทศตะวันตกเยอะในแง่ที่ว่า3ปีที่ผ่านมาของการเกิดโควิดเนี่ยมันเพราะการควบคุมที่เข้มงวดสไตล์ของพี่จีนเนี่ยมันทำให้สังคมทั้งหมดเลยเนี่ยมันมีความรู้สึกสิ้นหมดอะไรตายอยากรู้สึกว่าฉันจะพยายามไปทำไมอะไรพวกนี้ทั้งหลายแหล่เนี่ยแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันก็ก่อให้เป็นเรื่องที่โหไม่ไหวแล้วไม่อยากทำอะไรแล้วนะคะแต่ถึงแม้กันนั้นเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าเราจะเห็นอัตราการเกิดที่ลดลงก็จริงนะคะแต่ว่าเรียกว่ากลุ่มแรงงานของจีนเนี่ยในภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าจะมีจำนวนเยอะอยู่ถึงแม้จะบอกว่าเขาอัตราการเกิดน้อยลงเรื่อยๆเหมือนคนไม่อยากมีลูกแล้วเนี่ยแต่ในปัจจุบันเนี่ยอัตราเรียกว่าจำนวนคนที่ใช้แรงงานหรืออยู่ในระหว่างวัยทำงานของจีนเนี่ยจำนวนถึง790ล้านคนนะคะซึ่งก็โอเคนะซึ่งก็เยอะอยู่นะเพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าการที่มีกระแสหรือมีความคิดที่ว่าเราจะไม่อยากมีลูกแล้วเนี่ยมันจะขัดกับโมเดลเศรษฐกิจของจีนเลยเพราะว่าโมเดลเศรษฐกิจของจีนคือจุดแข็งของจีนมากเลยคือการโชว์ว่าเราเนี่ยเป็นมีแรงงานที่มหาศาลเยอะมากเป็นแรงงานที่มีเยอะทำงานได้ตลอดและราคาถูกคือมันต้องคู่กันคือราคาถูกก็มีคนทำงานเยอะซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดอัตราการเกิดมันลดลงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับโมเดลเศรษฐกิจอันนี้ของพี่จีนที่เน้นเรื่องคนเยอะและราคาถูกเพราะว่าพอคนมันน้อยลงราคางานแรงงานมันก็ต้องแพงขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยต้นทุนก็จะสูงขึ้นทำให้การสถานที่เป็นแหล่งผลิตหรือเป็นแหล่งโรงงานของโลกใบนี้อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกต่อไปนะคะโดยที่เขาก็มีการพูดถึงมาค่ะเพราะมีคู่แข่งก็คือพี่อินเดียนะคะที่ตอนแรกเนี่ยพี่จีนเนี่ยจะค่อนข้างมีอัตราการเกิดที่สูงกว่าพี่อินเดียเนาะแต่พอไปมาเนี่ยหลังจาก2025เนี่ยจะเป็นจุดที่พลิกแล้วว่าอินเดียเนี่ยจะเริ่มมีตัวเลขที่สูงขึ้นมากกว่าทางพี่จีนแล้วก็จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องถึง 1.53 พันล้านคนนะคะในปี 2100 แล้วพี่จีนจะรู้ถึงแค่77.77 ล้านพันล้านคนนะคะตรงนี้ก็จะเกิดเป็นที่มาว่าพี่อินเดียเนี่ยจะกลายเป็นคนที่เข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดของจีนได้หรือเปล่านะคะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยในเรื่องของการที่สิ่งเหล่านี้ประชากรลดลงเนี่ยมันเหมือนเป็น wake up call นะเป็นเหมือนเป็นนาฬิกาปลุกให้ตื่นฮัลโหลพี่รัฐบาลจีนช่วยตื่นนึงแล้วก็ต้องบอกว่าถึงเวลาแล้วไหมที่คุณจะต้องปฏิรูปอย่างน้อยเนี่ยกระบวนการสาธารณสุขคือดูแลสุขภาพประกันสุขภาพต่างๆของคนจีนเนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้มีเหมือนวัยแรงงานที่อยู่ได้ยาวๆคือถ้าเกิดเขาไม่เกิดแล้วเนี่ยคุณจะคงจะไปบังคับให้คนมีลูกไม่ได้มันบังคับไม่ได้ปะถ้าไม่ใช่ในแนวนิยายแบบHandmaid's Tale ของ Margaret Atwood อย่างเงี้ยอันนี้คุณทำไม่ได้ไหมถ้าคุณทำให้คนเกิดขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ยงั้นคุณก็ต้องมีหน้าที่ไปดูแลให้วัยทำงานที่มีอยู่ของคุณเนี่ยที่หลายครั้งเราก็เห็นเนาะว่าพี่จีนเวลาทำโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยเซฟตี้ไม่มีคือเหมือนกับว่าคนงานตายไปคนนึงก็ไม่เป็นไรเรามีคนเป็นพันล้านคนดันการที่จะมาลงทุนกับอุปกรณ์ความปลอดภัยแต่ละคนเนี่ยอาจจะเป็นเงินที่สูงกว่าการที่แบบจ้างคนใหม่ด้วยซ้ำหรือที่เราคนไทยจะบอกชีวิตมันราคาถูกเนาะไม่เหมือนฝรั่งเนี่ยถ้าเกิดมีใครเสียชีวิตในแหล่งก่อสร้างทีนึงเนี่ยเรื่องใหญ่มากเนาะนางก็เลยบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่ควรจะเริ่มไหมในแง่ของการทำงานให้คนที่อยู่วัยทำงานและอยู่ในที่อายุเยอะแล้วเนี่ยเขามีการเข้าถึงการดูแลสุขภาพที่ถูกต้องที่ราคาถูกนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่เขาพยายามแก้ไขปัญหาแต่ว่าบทความเนี่ยก็ปิดท้ายด้วยการมองอีกมุมนึงนะคะของExecutive Director นะของทางอังกฤษนะคะที่เขาให้ความเห็นว่าจริงๆแล้วการที่ประชากรของจีนลดลงเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีนะที่เราควรจะต้องเฉลิมฉลองเพราะว่ามันช่วยลดเรื่องโลกร้อนเนาะเพราะว่า1 คนก็ต้องมีการปล่อยอิมิชันอยู่แล้วใช่ไหมการลดจำนวนคนเนี่ยมันก็จะลดอัตราการเกิดโลกร้อนหรือช่วยลดทอนวิกฤตของโลกร้อนได้นะคะแล้วก็ทำให้เนี่ยเป็นการผลักดันนะให้ทางจีนเนี่ยไปเพิ่มเรียกว่าให้คนที่อยู่เยอะๆแล้วเนี่ย
ที่ยังแข็งแรงอยู่เนี่ยยังทำงานได้อยู่เช่นเหมือนเพิ่มอัตราอายุของคนเกษียณจาก50เป็น60เป็น70ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่ตอนนี้ที่ทางฝรั่งเศสก็จะมีการเลื่อนอายุวัยเกษียณแต่คนฝรั่งเศสก็ออกมาประท้วงกันอย่างพร้อมเพรียงนะคะซึ่งนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่าในอนาคตในหลายประเทศเนี่ยก็ต้องมานั่งดูแลเรื่องนี้เช่นกันเนาะเพราะว่าอัตราการเติบโตของประเทศนั้นหรือว่าความเจริญความมั่งคั่งของประเทศเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับประชากรเนาะในวัยทำงานที่จะต้องเลี้ยงดูประชากรวัยเกษียณนะคะอันนี้เราจัดการไงให้มันบาลานซ์เนาะที่ว่าคนที่เกษียณไปแล้วเนี่ยก็จะมีสวัสดิการที่เพียงพอนะคะแต่คนไปทำงานเนี่ยก็ไม่ต้องแบกรับภาษีที่จนแบบชีวิตนี้ฉันจะอยู่ไปทำไมอย่างนี้ค่ะนี่ก็เป็นจุดที่เรียกได้ว่าน่าเป็นปัญหาที่จะเริ่มมีขึ้นและคิดว่าประเทศไทยเราจะเป็นส่วนหนึ่งในนั้นเช่นกันนะคะในเรื่องของจัดการ Aging Society นะคะก็วันนี้ขอบคุณที่ตาม SOS Sustainability 101แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ